ถ้าเพื่อนๆต้องการจัดการความยาวให้กับรูปภาพที่อยู่ในคลิปวิดีโอของเพื่อนๆให้มันมีความยาวเท่ากันเดี๋ยวในคลิปนี้ผมพาเพื่อนๆทำแบบง่ายๆเลยครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับกลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut เวอร์ชัน PC หรือ Desktop นั่นเองครับสำหรับหลายๆคนมีปัญหานะครับว่าเวลาเอาภาพลงไปในการตัดต่อเยอะๆแล้วเพื่อนๆอยากจะให้ความยาวของภาพนั้นมีความยาวที่เท่ากันหรือว่าระยะเวลาที่เท่ากันนะครับจะทำอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามในคลิปได้เลยครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่โปรเจกต์ที่เพื่อนๆต้องการนะครับแล้วก็นำภาพที่เพื่อนๆอยากใส่เอาไปใส่แบบเยอะๆเลยนั่นเองครับซึ่งในคลิปนี้ต้องขอบคุณนายแบบที่เอื้อเฟื้อภาพให้กับเราในคลิปนี้ด้วยนะครับวิธีการนะครับให้เพื่อนๆไปแตะที่ภาพแรกกดชิปค้างเอาไว้แล้วก็ไปกดที่ภาพสุดท้ายดึงลงมาที่ไทม์ไลน์เลยนะครับให้เพื่อนๆไปปรับให้อัตราส่วนของไทม์ไลน์ให้มันใหญ่ๆขึ้นนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับตอนนี้ความยาวของแต่ละภาพอยู่ที่5วินาทีด้วยกันนะครับในกรณีนี้มันก็จะเท่ากันพอดีนะครับแต่ว่าถ้าเรามีภาพอยู่เท่านี้อยากจะให้มันไปอยู่ในเพลงที่มีความยาวลักษณะประมาณหนึ่งนะผมยกตัวอย่างเป็นที่ระบบเสียงนะครับสมมุติผมจะเอาเพลงที่มีความยาวสัก32วินาทีผมก็กดที่เครื่องหมายบวกนะครับเพลงก็จะอยู่เข้าไปสังเกตว่าภาพมันเลยไปนะครับเราก็ย่อไปนิดหนึ่งนะครับวิธีจัดการให้มันเท่ากันกับเพลงเพื่อนๆก็ลากเมาส์คลุมแบบนี้นะครับจากนั้นก็ไปที่ตรงไหนก็ได้นะครับดันเข้านะครับเหมือนบีบภาพเข้าปุ๊บแล้วก็ค่อยๆดูนะครับว่ามันพอดีกับเพลงหรือยังบีบไปเยอะๆก็ได้ครับอีกนิดนึงอันนี้มันน้อยไปก็สามารถเพิ่มนิดหนึ่งก็ได้นะครับค่อยๆกระดึบไปนะครับโอเคประมาณนี้นะครับก็จะได้ภาพที่มันมีความยาวเท่ากันโดยที่แต่ละภาพก็จะมีความยาวอยู่สักประมาณนี้เนาะมันก็จะถัวเฉลี่ยให้มีความยาวที่ประมาณกับคลิปเสียงที่อยู่ด้านล่างนะครับเพื่อนๆก็สามารถดึงเข้ามาเนาะลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปใส่การเปลี่ยนภาพตั้งแต่ภาพที่1ไปภาพที่2นะครับโดยไปที่การเปลี่ยนแล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ของการเปลี่ยนนะครับมาใส่แบบนี้ปุ๊บแล้วก็ไปแตะที่เอฟเฟกต์นะครับเพื่อเราจะปรับใช้ทั้งหมดโดยการแตะที่ transition นะครับในส่วนด้านขวาจะมีการเปลี่ยนเพื่อนๆสามารถกดปรับใช้ทั้งหมดหรือเราจะกำหนดระยะเวลาซะก่อนเสร็จแล้วกดปรับใช้ทั้งหมดนะครับการเปลี่ยนก็จะมีเหมือนกันทั้งหมดไปดูตัวอย่างสักเล็กน้อยครับประมาณนี้นั่นเองครับหลังจากนั้นเพื่อนๆอยากจะใส่เอฟเฟกต์อะไรก็ตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับเสร็จแล้วก็ไปส่งออกนะครับด้านบนตรงนี้สามารถกดส่งออกในส่วนด้านบนเราสามารถตั้งชื่อเรื่องหรือว่าชื่อของคลิปรวมถึงตรงนี้สามารถจะปรับนะครับว่าอยากจะให้คลิปของเราไปอยู่ส่วนไหนของเครื่องนะครับแล้วก็การส่งออกความละเอียดเท่าไหร่ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆต้องการอัตราเฟรมเรทเท่าไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆใช้นะครับเสร็จแล้วกดส่งออกแล้วก็รอจนกว่าจะเสร็จนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานของเราสักเล็กน้อยกันดีกว่าครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการปรับภาพเยอะๆให้มีระยะเวลาหรือว่าความยาวที่เท่ากันให้พอดีกับเพลงนะครับรวมถึงการใส่ transition หรือว่าลักษณะการเปลี่ยนครั้งเดียวแล้วก็ใส่รัวทีเดียวทั้งหมดนั่นเองครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อด้วย CapCut เวอร์ชัน PC หรือในมือถือก็ตามอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ